บสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อนเมื่อทุกคนบอกว่าจะอยู่ทางฟังลาวฟังไทยหรืออยู่ต่างประเทศยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสาวแสงสาวลาวเนาะมื้อนี้สาวแสงก็สิไปแวะเบิ่งเฮือนลุงน้อยเพิ่นเนาะมื้อนั้นเพิ่นก็ได้โทรหาสาวแสงแต่ว่าสาวแสงบ่ได้เข้ามาถ่ายคลิปเนาะมื้อนี้ก็สิเข้ามาถ่ายเฮือนลุงน้อยเนาะทุกคนเนาะโดยเชิญทุกคนเข้าไปติดตามรับชมกันเลยเด้อโดยเนาะอันนี้ก็เข้ามาเขตบ้านพล10เนาะฝนหากระตกเซาช่วงนี้ถือว่าฝนดีเนาะทุกมือเลยเป็นผลแบบผลเอียงข้างเคียงมาจากพายุเนาะที่ว่าเข้ามาทางฝั่งเวียดนามแล้วมันจะกลายมาฝั่งลาวพี่น้ำเลยเนาะทุกคนเมื่อกี้ได้ลมกับสร้างคนเวียดเนาะเพิ่นว่าอยู่ฝั่งบ้านเพิ่นหันแบบว่าลมมาพัดลักไฟฟ้าเนาะล่มแล้วก็ไฟดับอินเทอร์เน็ตบ่ได้ไฟบ่ได้อยู่5 มื้อเนาะเพิ่นว่าอยู่ฝั่งบ้านเพิ่นนี่อยู่เมืองลาวนี่ก็คือกันเนาะ เป็นแห้งคือกันเป็นนักคือกันเนาะอันนี้ก็เป็นเข้าเขตบ้านพลสิมแล้วเนาะทุกคนไปเจอกันอยู่เฮือนลุงน้อยพุ่นเนาะทุกคนโดยเนาะอันนี้ก็เปื้อนเนาะทางเข้าเฮือนลุงน้อยยามแรงกะพอเที่ยวได้เนาะแต่พอเป็นหน้าฝนก็คือเปื้อนเพราะว่ามันเป็นทางแดงเนี่ยเนาะเข้ามาในเขตดินจัดสรรบ้านลุงน้อยมาสุดนี้ถือว่าต้นมันเนาะต้นมันกระเจ้าขึ้นสูงแล้วเดี๋ยวนี้ขึ้นสูงหลายแล้วท่วมหัวนะโอ้อันนี้ทางขาดรถเขาสิไปได้อยู่บนนี้เนาะบนทางหน้านี้เนาะเนาะฝนตกแบบลินยิบอยู่จริงซีเนาะมืดเฮ็ดให้น้ำมันบ่มีทางออกเนาะมันก็ออกตามทางตามว่างตามอย่างนี้เนาะนี่ดินตอนนี้เพิ่นปลูกดอกไม้เนาะปลูกดอกไม้ขายฝนตกห้ามแบบซีบ่ทันฮอดวันศีลดอกไม้ก็น่าจะเน่าเนาะเพราะว่าปลูกดอกไม้นี่เดือนหนึ่งขายได้2 เทื่อเนาะ2 หรือ 4 เทื่อเนาะเพราะว่ามันจะมีศีล8กับศีล15ก็อยากให้ทางลุงเพิ่นได้แผ่นมุงหลังคาเด้เนาะแต่ว่าตอนนี้หันคือเงียบเนาะแม่เพิ่นก็เงียบช่วงนี้หลายคนก็คือสิหาเงินบ่ได้เนาะสภาพเศรษฐกิจตอนนี้ก็บ่ค่อยดีปานใดเนาะแสงก็บ่ได้เข้ามาหาลุงพอดีครบอาทิตย์หนึ่งเนาะเพราะว่าก่อนหน้าสิขึ้นเมื่อเวียงมาหาน้องสายแม่นแสงได้เข้ามาเยี่ยมเนาะแต่มื้อนั้นลุงเพิ่นบ่อยู่แต่ป้าโอ้ลุงเพิ่นมาไขประตูเนาะมื้อนี้ก็เลยมาแวะเพิ่นเนาะฝนตกยิบอยู่สิเนาะโดยป้าเข้าไปทางไหนนำกันเนาะนี่ก็เงินลุงเพิ่นเนาะก็ได้ซ้ำที่ได้มาเนาะก็แม่เพิ่นก็เงียบช่วงนี้เศรษฐกิจบ่ค่อยดีเนาะหาเงินยากก็เริ่มขึ้นแล้วเนาะหัวสีไข่ของลุงเพิ่นก็เริ่มขึ้นเริ่มยังอะฝนตกดีช่วงนี้โอ้ลุงเพิ่นนี่ไปขายเครื่องบ่เนาะมีกระตอกกระตานี่อยู่ทางหลังนี่
เป็นจังได๋สบายดีลุง สบายดีคนตกเปียกมัดกันน้ำ บ่ อืม มัน พา พระว่ะ ตบโดยวานมันก็เปียกมัดเสือนอนตากชับตกไม่ได้ตั้งนั่งนะ สบายดีป้า มันก็เสร็จแห้งมากระหนึ่งเลย บ่ เปียกมันนะเสร็จแห้ง นั่นแหละเฮาก็ว่าสิเข้ามาช่วงหลังๆนี่ค่ะ โอ้ย ก็บ่ได้อันนั้นค่ะก็มีเวลามื้อนี้ฝนตกก็ได้บุมามะเขือกับมะเพ็ด เข้าใจ ดู เข้าใจละลาย เห็นว่าเจ้ามักตำมะเขือ เออ เป็นจังไดไปขายเครื่อง พอได้กินซื้อยาก มื้อนี้บ่ได้ไปที่ฝน คนตกมืออื่นไปแล้วมื้อนี้ซักเครื่องซักพร้อม ไปขายแถวใดลุง ตามบริเวณทางข้างบนเดินบ้านเจ้าและบนแต่งรถบนร้านอาหาร อื โรง ม แรมเมืองเถื่อกันมีแขก เข้าไป บ่อนใดอันเป็นตะข้าวก็เข้าไปเลาะ เข้าไปเห็นแขกนั่งกินกระเพาะกระเพาะเข้าไปหาเพิ่น เนาะก็ไปเลาะขายเครื่องมื้อนี้บ่ได้ไป บ่ได้ไปมื้อนี้สักเครื่องสักของ เงินอาทิตย์ ซักเครื่องก็มีบ่อนตากเนาะ หม้อแห้งเลยเด้แห้งนะพร้อมแห้ง จ้างตามนี้ล่ะ โดย เปียกเมื่อเนาะเฮือนลุงเพิ่นก็ฝน ทางนอนนี่เขาเปียก หัก หมด แต่บ้านใครอยู่ที่คันมันฝนมันมาเบื้องนี้มันยังมีฝาเงินบังบ่คันมันมาทางข้างเบื้องทางหลังทางข้างแล้วนั่นนั่น เอาเมื่อวานก็เรียกเปียกหมด บ่ได้อยู่ เปียกหมดทั้งนี้ก็เปียกทั้งนี้ก็เปียก มันไปอยู่ใส่มันเปียกอยู่ห้องน้ำ พบลงห้องน้ำมันเถื่อกันเนาะมัน อ มา อก แห้ง ห้องน้ เครื่องเปียกกระยามันสิตากเอาว่ะ อาศัยห้องน้ำเนาะเป็นบอนอยู่ โดย ว่าช่วงนี้มันก็หน้าฝนแน่นะ ำ เฮาก็ยังว่าโอ้อยากให้ลุงน้อยได้แผ่นมุงหลังคาเด้ค่ะ ขับเนี่ย มื้อนี้ว่ะใส่บาทเฮามื้อนั้นวันจันทร์ใส่บาท เนาะ บ่แม่นประมาณ6ค่ำนี่บ่6หรือ7มื้อนี้ประมาณนี้แหละ6 7ค่ำนี่แหละเพราะว่ามื้อเฮามื้อนั้นวันประมาณ5ค่ำนี่ติมันคานน่ะใส่บาทแม่นบ่มันคานใส่บาทไปอยู่บ่ใส่บาทบ่ไป ไปส่งเถื่อแล้ว ฝนตกบ่ที่นี่ฝนตก ม บ่ องเดือมองนี่บ่ได้ไปเนาะ บางเขาอันนี้หัวเขา อันวัดป่าบนลุงอันนั้นไปเฮ็ดเวียกหันอยู่นี่ว่ะทางนี้ว่ะไปซอดว่ะ แล้ว แล้วละว่าอยากไปเบิ่งซั่นเด้ ไปที่ต้มนะ นั่นแหละทางอันผู้อันลุงผู้เพิ่นไปโบกเฮือนนั่นแหละเพิ่นก็ว่ายันเข้าบ่ได้ ทางเข้ายากบ่ ยากเลย ทางบุรียากแล้วผมโดนไปจ้ะ แล้วรถเวลาเข้าไปในทางมันเป็นเปลือกเป็นปาดไป เฮาก็อันนั้นบ่ได้มาลินน้ำหึงแล้ว มีคนมาลินน้ำอยู่บ่ลุง มาเขาบอกจิตดาวเชนดาวคำมือเชิญนะ ก็จะมาเรื่อยอยู่ติ มาเชิญเนาะ ต้องจำหน่ายมากจำหน่าย 2-3 มื้อมาเท่านึง นั่นบ่ได้มีข่าวดียังไง คือกันเบื้องเฮาก็เงียบ มันใกล้ๆช่วงท้ายปีแล้วเขาหาเงินยากบ่ยังว่า มุ่งแล้วก็คอยเฮ็ดไปอันลงของ ยังว่าคันได้แผ่นมุงหลังคาแล้วตัวอื่นเขาก็ค่อยไปนะอย่างน้อยๆเขาได้แผ่นมุงนะบัดนี้แผ่นมุงนี่มันเฮ็ดเธอหน่อยบ่ได้เด้ต้องได้ซื้อบาทเดียวแบบนี้นะมันก็เป็นเงินก้อนใหญ่อยู่เด้แผ่นมุงค่าสร้างจะมา30,000ปลายเพิ่นจ้ะมาบวกใส่อันแอมไม้แอมอะนะเหยียบ40,000จ้ะไหนมันเป็นเงินก้อนใหญ่วันเสาร์วันอาทิตย์ละพักบลุงขายเครื่องนะ บ่พักแต่มื้อนี้แล้วบ่ไปบ้านขายบ้านนี่ก็จักอึดนึงมันมีคน วันเสาร์ก็วันอาทิตย์อย่างนั้น วันอาทิตย์หันส่วนหลายห้านบางห้านเขาก็ปิด ห้านเลยพวกคนชงเครื่องเป็นรัตชอยเป็นนี่เป็นแพ็คเป็นสมมุติเขาปิด เจ้าไปเอาอยู่ตลาด ไปซื้ออยู่ตลาดแล้วซื้อ ไปจักโมง ไป4-6 โมงนี่แหละออกตลาด7 โมงไป อ๋อตลาด7 โมง ออกไปตลาดแล้วก็ไปขายแล้วใช้กระตานี่ ซื้อเครื่องใส่กระตา สมพักเสียนสมพักไปกะ
ข้าวรดนาใส่ไข่ข้าวผัดไข่ดาวแล้วก็นี่หลายอย่างปิ้งตับปิ้ง อื ใส่ ม นั่น แต่ว่ามืดคู่มืออย่าบอกแต่เริ่ม หม เฮ็ ด ด นั่นแหละ ขายมาได้จากมือละ แต่วันจันทร์ครับแต่วันจันทร์ แต่มื้อวันจันทร์ อืม ลงได้ที่ ลงทุนหันมือหนึงเขาได้ลงจะเอาไปลงทุน เดี๋ยว ซื้อ 3 แสน4 แสนก็ได้ลายก็สิลงลายหมู่5 7 แสนนี่แหละ อืม ไข่นั่นแตะ1 แสน3ไข่ลูกจักสิไปขายเท่าใดเนาะ เขาขายหน่วยหนึง5,000 5,000ได้บ่ 5,000ก็แล้ว หน่วย5,000ก็ได้150,000 อืม นี่ใช้กับไรเฮาบ่มีชาวพันเนาะ บ่มี แตะ1 แสน3ได้ ค่ะ นี่พักหญ้า ค่า นี่ พัก ซื้ ค่า อ เนี่ย พักได้ ขายหน่วย6,000มาแล้ว3หน่วยเช้า โอ้อย่าขายชาวชาคืออีตาดันว่าเนาะ 3หน่วยเช้า3หน่วยเช้าแล้วได้เพิ่มมาหน่วยละ1,000 มันนี่เราว่าซื้อพักสิยาตู้เย็นนี่บ่ได้กันบ่มีแล้วซื้อที่นั่นก็มีถึงแล้วบ่ว่า อืม มันบ่มันเน่าแล้วเฮาทิ่มจะชื่อเสียเงินนะ แม่นท่านสมุดเจ้าซื้ออันของอันนั้นหลายก็บ่ได้ ของที่ว่ามันเป็นของกินนะ เนาะชื่อแนวละอย่างอันนั้น แนวละหน่อย ห้าอันนั้นก็ห้า แนวละหน่อย บ่ได้ชื่อหลายข้าวผัดนี่หลายกว่าชื่อนี่ อืม 10 กล่องก็แสนนึง กินง่ายที่ข้าวผัดคนก็ ข้าวผัดเดี๋ยวคนลูกค้าหลายแล้วไปซื้อในเพิ่นอีได้นะคนสับเจ้าเลยเห็น ในตลาด ข้าว ให ผั ญ่ ด นะ ไข่ดาวข้าวผัดไข่ดาวไข่เจียวผัดกะเพราหมูผัดอันไปสั่งอันหมูแห้งอันผัดกะเพราอันชิ้นหมูนะก็มี อืม อันชื่อลายเขาก็ลบ อันเห็นอันมีผู้หนึงเราเฮ็ดส้มพักขายกันนะก็พอได้อยู่ได้อันเราเฮ็ดเป็นจุกหนึง10,000นะมี3ถุงเราเห็นก็เจ้าขายถุง7,000 ไปขาย10อยู่เลย ขาย10บ่กับผู้เป็นจุกมันตัว เขาบอกเขาชื่อเป็นทงนะ บ่อันเรามัดเฮ็ดเป็นจุกแต่ว่าจุกหนึงมันมี3ถุงแล้วเฮาก็มาเพิ่มเอามาใส่บางเทื่อก็เอามาอันผักหอมผักหยังใส่อีกหั้นนะแล้วก็คืออยู่ทางเหนือทางเวียงก็จะเห็นซอยขิงใส่กับหอมป้อมเนี่ยเห็นเขาไป ซื้อ ขา ไข่ ย ป้าจะต้มแล้วก็เช็ดให้มันสะอาด อืม ใส่ทงซ้ำหน่วยเช้าได้อยู่บ่ อืมคันมีผู้ซื้อมันก็ได้ให้ลุง ได้ชื่อเขาขายแต่ผู้ใหญ่นั่นแหละ 3หน่วยเช้าสมมุติว่า3หน่วยเช้าไข่แตะหนึ่งค่ะมันมีอ ฉัน ยู่ ซ้ำคอยทำแล้ว 30หน่วยเนาะ อืม ไข่แตะหนึ่งเนาะเจ้ามาเฮ็ดเจ้าก็ได้อยู่10ธงเจ้าก็ได้200,000 ก็ได้กับไรเชียร์10ก็เอา อืมก็มีแต่ไปต่ำเกลือและใส่กับผักแพรวหั่น เกลือบ่เกลือกับเกลือมานั่นเนาะเขาจะเฮ็ดนั่นเนาะ ก็ตั้มใส่กับเกลือนะ เกลือกับพริกไทย อืม กินกับไข่ลูกบ่มี ร้อยบุญจงเอือนี่ขายดีเลย ขายดี เป็น แล้ว ดอกชมดอกไม้ขายของกินจึ้งอยู่บนเก่าคนหล่อดิ อืม เขาก็จึ้งมาได้บนหนึ่งตั้งแต่เดินบ้านมาที่จอดอยู่ใช่ จากนี่ตั้งบนวัดนี่ก็ได้ค่าย นี่บ้านนี่ว่ะ วัด บ้าน วัดใหญ่นะ เขาไม่ให้เข้าได้หรอกจัก เขาบ่ให้เข้า ใหญ่บัดบุญแท้เขาไม่ให้เข้าได้เด้อ อันนี้นะเขาบ่ได้เข้ามีแต่ว่า มันชื่อเข้าได้ เจ้าไส้ล่อน้อยเห็นได้อยู่หรือว่าไส้เป็นกระตาอยู่เป็นจุดนะ เพราะอันนี้ก็เลือกเพื่อแล้วฉัน อืม คนกินใครกันละกระเป๋ากระตาตับๆเขาก็ใครคนเข้ามาแล้วเวียดกับใครคนเวียด อืม เขาขายกระเป๋าก้อนเท่าไหร่น้อยๆลืมมาคืนนึง5,000 กีบ อืม เจ้าก็ขายกระเป๋าเนาะเวียดกับชงเวียดจีนชงจีนได้เขาน่ะ อืม คือเขาเล่าคนเล่าเขากินจีนมันกินเลย บ่กินแล้ว บ่บ่เลย ของ เบิ่ง ของ ซื่อๆ กินลาวนี่เวียดจีนเขาก็บ่กิน บ่กิน เขาก็กินอาหารบ้านเขา ตาก็น่าเนาะ นี่ป่ะ ซื้อ โอ้ยเขาซื้ออยู่อันนั้น180นี่บ่ฮู้ว่าเห็นบ่เนาะ เฮ็ดมันอยู่เวียงบ่ได้บ่ บ่ซื้ออยู่สวรรค์นี่แหละ เฮาอัน ลงไปบ้านเนาะ บ่แม่นน่ะกระตาอันผือนะเขาเจ้าว่ามาแต่เวียงนี่แหละ แต่ว่าผู้ขายนี่ขายอยู่เฮาซื้ออยู่สวรรค์180เพราะว่าได้ใส่เครื่องมันบ่ได้มีพี่ช่างดอกนี่ใส่ขาตั้งกอกตั้งกล้องเว้นตอกเว้นตาแล้วบางเทื่อก็ได้ใส่เว้นตานี่เฮาก็ได้ ต้องนับกันเนาะได้บนอยู่กับเช่ากับแม่นี่แหละอยากได้ติดตามเพิ่นให้หน่อยหลายก็ไม่ติ ก็นั่นแหละเฮาก็ยังมาเพราะว่าน อนก็ซ้ำนูนี่ นอนก็ซ้ำนูนาวหดเปียกพดเครื่องตบเปียกมันตึกหลอกตึกเน่าหมดพอบ่ มันนั่นมันสั่นแน่ แม่น ขอบข้างมันก็สั่นมัน ติ้ง มันเฮ็ดให้ ปัด ผล มาติ้งนะนี่ อืม
เป็นคนพระแห้งบ่ได้บ่อยู่ เนี่ยเปียกเบิดอันนี้ก็ เปียกเนี่ยตากสองมื้อทั้งก็แห้งป่าจะไปตก อืม ตกมา นั่นแหละเขาก็อุกใจน้ำเจ้าอยู่ลุงเอ้ยอยากให้ได้ผู้อื่นมันก็ได้เบิดแหละก็ยังแต่เจ้านั่นแหละ โดย กับป้านั่นแหละยังบ่ได้บอลอยู่แน่นนาทาวรนะ เสียหญ้าหมดแล้วนะก็ ไป คอย พอได้แล้วเสีย หญ้า ให้ แปล เสียบน อ้อมนี่วะ บนเจ้าจอรถ ทาง เด้เพิ่นมาจังเชียก่อนว่า อืม เพิ่นสิถ่ายเห็นคลิกมาเพิ่นมีแต่นั่งเด้อเพิ่น นั่งก็นั่งให้ของเสียอยู่ เชียร์แล้วเพิ่นบ่เห็นมันได้เอา อืม นี่เชียร์เลยเอาบ่ได้ บ่เสียเป็นยังหก มันอันนั้นเด้มันหญ้ามันเกิดช่วงนี้เขามาเขายังตื่นถ้าว่าทางเข้าเลยปลามันต้นก็จะขึ้นไวขนาด ขึ้นท่วมหัวเลย ทั่วหัวแหละปั่นตุ้ม ตอนเขามาหันมันยังบ่ทันขึ้นฝุ่นทำเนาะฝุ่นนำใช่แล้วก็ซัดอยู่ เดี๋ยวนี้เพิ่งล่มละลาย แต่ตัวนี้บ่ขึ้นฝุ่นขึ้นวางนั่นคุณฝากนั่นคุณตัวนี้นะบ่ขึ้นตัวติดของเจ้านี่นะ บ่ขึ้นตัว มันเป็นน้ำดินเนาะเป็นน้ำดินวางนี่ เป็น เนาะ น้ำดิน แม่ดินแดง ดินนี่มันมีแบบอยู่เป็นจุดนะมันอยู่เป็นจุดถ้าของผู้นี้นี่คือชิงามนี่เห็นบ่ต้นกล้วยแล้วมันขึ้นจับแล้วเดิค่ะ มาผมปลูกเป็นผมปลูกมันได้หดมันเป็นขึ้น อืม เบี้ยกับน้ำพ่น เบี้ยอหย่างเราปลูกติดหัวตัวนี้ลุงขมิกว่ะ มันเกิดธรรมชาติมันได้ ก็นะนี่นะชมติ้วอ่ะมันยัง เอ มี อชมอันนั้นแหละมันขึ้นเองมัน อืม ผักตา คือว่าเพิ่นปลูกมันปลูกติดหัวเจ้าแท้นะ ยาปลูกไปมัน บ่ผักตามันเกิดเอง เกิดเองมันเลย อืม ตัวนั้นก็เกิดเองทางนอก ก็เนาะฟ้าฝนนี้มันก็พิลึกช่วงนี้นะขนาด หมด เฮา ก็ลายได้ขึ้นเฮือนเลยหมด อยู่เฮือนเฮาคือกัน หมดจุ่มเชลาหมด บ่จักหมดคิวบ่จักหมดแดงบ่จักหมดอันนั้น หมดดัก หมดอีสาน หมด หมด ปุ๊บขึ้นมาหมดดำหมดเด้หมด หมดบ่แม่นหมดอีสานอันเดี๋ยวคือหมดแดงไฟน่ะนะหักมันหักมันแล่นไวๆดอก เต็มอยู่ในอยู่เฮือนเฮามันโตน้อยกว่าหมดแดงไฟบ่แม่นโตน้อยกว่าหมดแดง หมด จักหมดพี่จังเฮาก็บ่ฮู้ว่าหมดพี่จังมันหลายหมดหลายหม อัน ด นั้นมันแลนไม่ไหวดอก หมดน้ำมันแรงไปขึ้นอยู่เฮือนน่ะเต็มอยู่ปัดออกกับบ่ออก มื้อนี้ปัดออกมื้ออื่นมานี่เป็นกองเต็มละหมดอันนะ อันนี้มีแต่หมดดัก ลายหมดอยู่เฮือนเฮานะ3-4หมดขึ้นลายนะ ดัก หมดแดงไฟ มันแดงไฟก็ขึ้นก็ขึ้น เป็นมันควัดขี้ดินขึ้นมาอยู่พื้นเฮือนนั่นนะเต็มของเฮาค่ะมันหน้าฝนแล้วมันจักมันเป็นเท่าใด มิดจักขัง มื แห้ อง บอกหรือบ่ออกมา มันพูดคำหนึงเนาะแฮมแหละ แห้งเนาะ แฮมแหละ เพราะว่ามือใส่บาทหันขึ้น15คำดิ อืม มันพูดคำหนึ่งพาด2สุก3ที่จะวันนี้5คำ อืม 5คำ แห้ง มัน มา พูด ขัง เดี๋ยวแฮม5ค ไปชิมดไปเดือน10เดือน11สิออก ำยังวะจักหน่อยก็เดือน11ออกแล้วลุงน้อยก็ไปขายนั่นแหละเนาะ เข้มของหากอยู่บ้านนี่ก็มีบุญทรงเฮือป่ะ จักโอ้โหบ่มีเนาะใช่น้ำคลองบ่มีน้ำคลอง หากบึงวะน่ะมีเนาะบ่แม่นว่าน้ำคลองแบบกระเจ้ากระทรวงในน้ำห้องน้ำหยังหั้นนะ บ่มีอยู่นี่มีมือ แต่ว่าบุญบังไฟน่ะมีเนาะบ้านนี้บุญบังไฟน่ะเฮ็ดใหญ่ แต่ว่าอยู่บึงวะน่ะมีบุญทรงเฮือ หวานชุ่มหวาน นั่นแหละเขาก็โอ้ยังไงลุงน้อยได้หลังคาเฮือนเด้มันก็ฝน ได้เฮือนแล้วกันน้อยก็บ่อยู่ไปหาขายเครื่องคือเก่าแล้วได้เท่าไหร่ก็เอาได้10เจ้าพันก็เอาบ่อยู่บนมือแล้วมันจะกี่ไปบางเทื่อได้90ชั้นนึงซื้อน้ำมันซะยิ่งตามมันขึ้นกงเติมเนาะน้ำมันใส่อยู่พรมชวันน่ะบางเทื่อ30 40เต็มถังเลยน้ำมันน่ะใช้อยู่หั่นแล้วเขาก็มักชื่นข่อยดิว่าป้อมตำรวจ4หลัก4นี่เขามักซื้อนะน้อยขายยังบ่นี่ พอนางน้อยเฮ็ดเวียกนี่นะ
บ่ได้พวกขายน้ำมันน่ะนะพวกกัน บ่จังว่าพอนางน้อยตะกี้คนนี้เราไป เออ เฮ็ดยามอยู่หั่นแหละอยู่ เพิ่น ปั๊ บ่ ม ซื้อ นั่นแหละ น้ำข่อยเพิ่นบ่ซื้อชื่อบ่มีเงิน บ่ บ่มีเงินว่ะ พอนางน้อย บ่ชื่อนำได้ อายุนั้น พวกน้ำมันน่ะซื้อน้ำข่อยหมดพวกขายน้ำมัน อืม นางพวกนี้น่ะซื้อขายยังไงลุงมันข้าวปุ้นก็เข้า สมมุติว่าไปเลาะหันแต่ละมื้อหันได้ประมาณ8-90มาหักน้ำมันไป30 ทุนมันได้ลง300,000 400,000เนาะได้กับ ขายได้ 500,000 500,000 เรื่องเถื่อก็ค่าชื่อ3ได้400,000ไป อืม แล้วก็หักค่านั่นก็นี่ซื้อกินแล้วอยากมานี่นี่ อืมเหลืออยู่บ่ละเงินนั่น เรือเจริญจะเด็กเรือเสือเรือ เหลือเทื่อ 10,000 10-20,000ก็ยังดีว่ามันได้ของกิน ได้คนกินมาได้บ่เนี่ยน้ำมันนี่ต้องชื่อไว้แล้วก็มันหมดเฮาก็มาใส่บนค่าประจำกว่าแล้วบ่หลัก4ปานน้ำมันสีเหลืองคงชวา ใส่คู่มือว่ะหรือว่าอันนั้น ไปคู่มือแหละได้คู่มือเงินลงเถื่อได้หลายเถื่อได้น้อย บ่จังว่าใส่คู่มือบ่น้ำมันหลุดจ้ะ ใส่คู่มือเลยหมดก็จังใช้คู่มือนี่ก็ใช้ได้40ปัน อืม หมดเครื่องก็มาใส่มื้อเช้าไปไหม อืม ใส่คู่มือแล้วบ่ใส่บ่ได้นะเออ บ่คิดว่าสมมุติว่าซื้อเนาะน้ำมันถังหนึงเท่าใด80 บ่ก็ นะ 50เต็มทางแล้ว50เต็มทางง่อยใส่ลงเบิ่งเลย บ่มันต้องมีน้ำมันข้างถังดิ เออ 50มันสิเต็ม เนาะ 50มันก็มีแต่2ลิตรปลายหนึง เนาะมันข้างทางก็ว่ามันมีแม่นแล้ว 50นี่มัน2ลิตร2ลิตรปลายน้อยเดียวหนึง2ลิตร2นี่บ่ ใช่แล้วนี่40 45 อืม เต็มทาง ใกล้สิได้ป้ายแล้วบ่มื้อใดก็จะให้ไปใส่ป้าย ยังบ่ทันออกไปเลยมีอันนั้นป้ายพุ่นแล้วอยู่ซิโนพุ่นแล้ว ซิโน่ ของเงินน้องอันนะฮะยังบ่ทันได้ทะเบียนออกแล้วเฮาไปเบิ่งทะเบียนออกแล้วเพิ่นเฮ็ดใบซื้อขายเสียแล้วเพิ่นเลยอันไปหาเฮาอยู่เฮือนเฮาก็บ่ได้ไปเจอเพิ่นดอก แล้วคือจึงได้พูดแล้วเข้าไปเฮือนเพิ่นเลยว่าโอ้มื้อเช้านี่เขาไปหาเจ้า2รอบเพิ่นว่าอ๋อแม่นว่าไปเฮ็ดหยังเพิ่นว่าทะเบียนรถได้ละบ่เพราะว่าใบซื้อขายมันบ่เห็นแบบนี้หั่นนะเฮาก็เลยว่าไปถามอยู่ห้านให้โอ้ออกแล้ว แต่ว่าป้ายยังบ่ทันซับแล้วว่าซั่นผู้เพิ่นขายเพิ่นว่าอย่างนี้ แต่ว่าทะเบียนรถหันแล้วเขาก็ถ่ายรูปเอาครับโทรหาเพิ่นบ่ฮับบัดนี้สิเข้าไปบอกเพิ่นอยู่ในเฮือนทางเข้าเฮือนเพิ่นขี้ตมลึกๆนี่บ่ได้เข้าไปบ่ได้เข้าไป มีมื้อนึงได้500,000ป้าย ขายดีนะน้องเพิ่นนั่น ขายวัน10โมงเขาก็มา จะบ่ไปทบแรงนำว่า รอบแรกมันไปแล้วมัน แบบว่าเอายกเดียวมืดแล้วก็มืด มันแล้วก็มาพักผ่อนแล้วทีนี้บ่เขาตีบุญบ่เขาตีไก่บ่เฮ็ดก่อนช่องตีบุญตีไก่ขายดี บนตีไก่เด้อ ตีไก่ตีบุญตีไก่แล้วอยู่นี่แถวดาวเฮืองนี่แถวห้านอาหารดาวเฮืองน่ะอยู่หันมีสังเวียนไก่ ตีไก่นี่ซื้อดี แต่ว่าตีไก่หันแล้วมันเขาตีบ่วันเสาร์กับวันอาทิตย์ เขาซื้อลูกคอยนะแถวหลักสี่ลูกคอยหลักสี่ วันเสาร์วันอาทิตย์ หมวดตีไก่ส่วนหลายแล้วแม่นวันเสาร์วันอาทิตย์ กับตีบุญนี่ก็เขาซื้อ ตี มัน บุญ เขาง่าย เขา หมดแล้ว เขาบ่ได้ตีตะแรงมาตีบุญ ตอนเช้าก็ตีนั่นเถอะได้บ่ได้ตีเป็นเช้าถ้าก็ได้ซื้อกินลูกก็ไปยืนให้ก็บ่เอาเงินเอาไว้เฉพาะไว้น้องได้ลูกชายก็ไปเอาของกินให้แน่จะเอาไว้ค่ารถของหมดแล้วจะมื้อเด้อให้ชาวพันธุ์ก็ขายอีตนลูก เรียน บ่เอา ม.7บ่ปีนี้ลูกชาย โอ้17ม.7ปีนี้ได้มนั่นน่ะบ่ได้อันนั่นนะเก่งนะมันเรียน ถ้ามาปากก็ว่างนะเก่งเรียนมันสลอสเล่นะไพ่นะประเภทได้ลูกชาวลวงคอชงเชือเก่าเลยมันบ่ให้มองป่าเนี่ยมองตะกี้ทีเลย บางทีบางทีมันเป็นแบบนี้บ่บางทีหันให้หมู่ไปก็เสียดายหมู่บ่รักษา มันเอามัดแขนพ่อแม่ เขาบ่รักษาแม่นอยู่ว่ามันเป็นเครื่องเก่าเฮาอะนะเฮาลุงบ่ได้แต่ว่าแพงนี่เฮาก็แพงคือกันได้ลุงมีแต่บางอันเฮานั่นเฮาก็ให้แต่ว่าบางอันเฮาก็แพงได้เครื่องเฮาตั้งแต่20ปีขึ้นหลังยังมีอยู่ได้แพงไว้เบิ่งบ่ได้ลุงก็แพงไว้เบิ่ง จนว่าไปเงินคนช่วยเหลือได้ไปเผาแม่เขามอนไปให้เช่นนึงโชว์เช่นกับเราจนเราผู้ใดจะมักอย่าเอาเห็นลูกเคยลูกจนจบเลยเด้หนูพ่อแม่เอาเงินให้เช่นนึงลูกคนบ่ได้ยังกันไว้บ่โทษ
จนเราเอาแม่ก็เอาให้ชั้นหนึ่งเราให้ช่องเชงเราอย่าเป็นลูกเคยเด้มันก็หัวอยู่แล้วมันเขาแลหัวมันเฉยๆอยู่แล้วมันแบบโอ้ยไป บ่เป็นคนบ่สนก็ไป ขนาดแต่มันเกิดเขาหลักเงินมัน800,000หมู่เขา7คนมันไม่หายไม่วนนั่งแต่โทรศัพท์เงินในโทรศัพท์มันไม่เลยเชื่ออยู่เชียร์แล้วก็เชียร์มันคือเก่าโทรศัพท์หมู่เองนั่นเอาเนาะก็ไม่ได้หายและหาเอาใหม่ เฮาก็ยังเคยเสียตอนเฮาอายุ23ปีเสียรายได้เลยพายกระเป๋านี่แหละไปแล้วไปท่วงเขาลงรถแล้วเขามาหิวเครื่องซอยไปเที่ยวขายซีนเลยต้องมาหิวเครื่องซอยแล้วกันเขาละพายกับกระเป๋าหูเดียวแล้วเบื้องนึงแล้วตีอยู่ท่วงเขาพายกับพายดีๆว่ากระเป๋าหันจะหน่อยเงินอยู่ทางในเฮียมืดแล้วว่าตัวเองยังมีเงินอยู่ได้หันมาตอนแรงมาละของเฮาเนี่ยเสียกระแตบอยู่ในหันตอนนั้นหันมีเงิน50,000 บาทเงิน$300ในกระแตบเท่านั้นเสียตัวอื่นบ่เสียตะกี้เฮาขายเครื่องเฮาพอมีเงินเนาะตัวอื่นหันบ่เสียแต่ว่าในกระแตบหันมันสิหลายกว่าหมู่มันอยู่ว่ามันน้อย แต่มันมีเงินบาทเงินอันนั้นตะกี้ระบบธนาคารมันก็บ่ได้ทันสมัยคือนี้เด้แต่พายไปพายมานี่แหละคนอยู่นำกันก็ยังเอากันเฮา คนเดียวกันนะ คนเอาคน คนอยู่นำกัน กระเป๋ากะตะกี้มักพายกระเป๋าพายบานนี่นะแล้วเขาคิดว่ามันเสียคือมันต้นเขาถามยืมโทรศัพท์เขาพัดบ่มีโทรศัพท์เขาพัดนี้ตะกี้นึงโทรศัพท์เขากับนี้รถขี่เขากับนี้ตอนนั้นนะเขาพัดถามยืมแล้วก็จกโทรศัพท์ให้เขาที่มันเฮียตอนนั้นแหละหลังจากจกโทรศัพท์ให้เราบริปิดกระเป๋าหากเขาตกปีบุดีนะเสีย2 เทื่อหลังจากเสียแล้วผ่านไปอีก3-4 มื้อเสียอีก800,000ไปซื้อเครื่องอยู่ห้างกับเจ้าไปลองเครื่องเรากระเป๋าปะไว้ตัวเองก็ระวังรวมบ่ระวังจะไปเชียร์ตรงไหนพวกหูไวแค่ไวว่ะมันเป็นบนเฮียนเงินเสียนะเดี๋ยวนี้หันบ่มีให้เสียเลยนะ บ่มีเงินหาเงินมาได้ฝนตกลงมาอีกแล้วเนาะเขาก็สิได้ออกเมื่อได้นี่ลุงนี่เนาะเบิ่งอันนี้ก็เปียกจื้นมาเนาะลุงเนาะพื้นงานลุงเพิ่นก็เปียกฝนตกเข้ามาหรือว่าเป็นน้ำอันนี้บ่ลุงคันสิภาพอันนี้ข้าวผัดสิเปื้อนเนาะ ก้นไม่บ้องผมพูดผมปากเสียบเก่าน้ำมันเป็นนั่นแหละ หรือว่าเอาผ้ามาแอม มันห้อนไม่เชื่อจะห้อน บ่แอมแล้วก็ฝนมันเช้าแล้วก็ฮือขึ้น พยายามเนี่ย พอว่ามันบ่เปียกเฮาหั่นนะเนาะทีจังซี่จะบ่ได้มาจะใช้อันนี้ เอากระจ้องเก่าอยู่ล้วนอยู่แล้ว นี่นะถ้าได้แบบนี้มาปกก็คือสิไข่นึงน้ำมันก็สิบ่เข้าลายหั่นนะหรือว่าผ้านี่ดึงขึ้นมาให้จำยันเทิงทีนะ ร้อนมันก็เปียกที่เก่าแล้วมันเป็นผ่าดิ บ่เปียกแต่ยังไข่ก่อนที่ว่ามันสาดเข้าโดยตรงบ่ลุง เขามีค่า นั่นแหละนี่เนาะเป็ดลุงน้อยเพิ่นอันนี้นี่จะต้องเฮ็ดบ่อให้เพิ่นบ่ ก็เห็ดบอยพอดี ให้เพิ่นลิ้นนะ นี่ก็เลยนี่มันเปียกนี่ก็เลยนี่ก็เลยนี่ก็เลย ลุงเพิ่นก็เลี้ยงเป็ดมีเป็ด3 ตัวมีไก่ตัวนึง โดยก็ได้ก็มันเชียเขาชนมันต้นเชียชีโต้ไก่ผูแล้วก็ไก่พวกไงนะ คนก็มายิบอยู่ เด้อลุงเฮาก็สิได้ออกเมื่อนะมีแต่ว่าเป็นจังได๋แล้วจังสิเข้ามาอีกก็เงียบสิแหละเฮาก็อยากให้เจ้าได้หลังคาเนาะอันนี้ลุงเพิ่นก็ เงินได้หัน39เข้าโดยเนาะก็มื้อหน้าคันเฮาอันนั้นล่ะจังสิเข้ามาอีกก็อยากให้เจ้าได้หลังคาน้ำเพิ่นเพราะว่าเฮือนผู้อื่นเพิ่นก็แล้วเบิดแล้วเนาะถ้าใครแต่ว่านี่อันนี้เฮาสีกันเมี่ยงแล้วมันก็คายอยู่แต่ว่าก็อยากได้ให้แก้วให้ลุง สาธุ โดย ขายเก็บผักทุกทิศเนี่ยพอได้กิน โดย พอไปก็พอได้กินให้ได้ แม่น สบาย โดยสบายดีเด้อป้านี่เนาะอันนี้เฮือนของลุงน้อยเพิ่นก็ถือว่ายังบ่มีหยังคืบหน้าเนาะมีแต่แบบ
จังซี่กับอีต้นทางลุงเพิ่นอยู่เนาะเพราะว่าช่วงนี้มันหน้าฝนเนาะมันหน้าฝนฝนมันมาแล้วก็มันก็สะพระเข้าเฮือนเพิ่นเนาะพระเข้าเฮือนเพิ่นอันนี้ก็เป็นทางด้านในเนาะน้ำฝนมันก็ขังอ่างอยู่นี่ก็พอดีพื้นนี่แจบเนาะคันท่าสิเทพื้นกันนี้แต่เอาทรายขึ้นแล้วก็เทได้เลยเนาะโดยกาอยากคลิปนี้ทางแสงก็สิได้จบคลิปไว้ซ้ำนี้เนาะก็ขอบบุญขอบคุณเนาะแม่FC ผู้ที่ว่าเข้ามาเบิ่งคลิปของแสงตั้งแต่ต้นจนจบโดยบ่ข้ามโฆษณาเนาะแสงก็ขอบใจทุกคนหลายๆเด้อเนาะขอให้ทุกคนพบพ่อแต่โชคแต่ลาภเนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อทุกคนสบายดี